ไม่เคยรู้จักแต่คิดถึงไม่เคยพูดจาไม่เคยสบตาด้วยซ้ำไปไม่รู้ทำไมหัวใจมันคิดถึงไม่ได้เจอกันในตอนเช้าตอนเย็นถึงเฝ้าดูก็ไม่เห็นเลยสักทีไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเธอคนนี้แต่ยังดีมีที่ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกันตลอดเลยรอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคยที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอแน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมาแล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอมานั่งคอยฉันอยากได้มองเธอก็สุขใจคงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้ปาริยาปาริยาปาปาปาริยาปาริยาปาปาปาริยาปาปาปาริยาปาริยาไปเป็นมือเบื่อในวันเสาร์อาทิตย์ก็เหงาฉันอยากให้ถึงวันจันทร์เพราะเธอได้เจอหน้าเธอคนนั้นในโรงอาหารแต่ยังดีมีที่ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกันตลอดเลยรอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคยที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอแน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมาแล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอมานั่งคอยฉันอยากได้มองเธอก็สุขใจคงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้ปาริยาปาริยาปาปาปาริยาปาริยาปาปาปาริยาปาปาปาริยาปาริยาแต่ยังดีมีที่ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกันตลอดเลยรอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไป